ทุกคนเราดีใจมากเราได้พาสปอร์ตคืนแล้วเย้สวัสดีค่ะกับพบกับแพทแล้วแพทที่ของฉันนะคะวันนี้นะคะสดๆร้อนๆคือหน้าก็ไม่แต่งอะไรก็สดไปหมดเลยเราเพิ่งได้ไปรษณีย์นะคะพาสปอร์ตส่งคืนนะคะเนื่องจากเราไปขอวีซ่าอเมริกาไปแล้วเราก็ผ่านแล้วเดี๋ยวเรามาอันบ็อกกันให้ดูสดๆเลยว่าแบบได้กี่ปีนู่นนี่นั่นเขาก็มีใบนี้มาให้ตรวจสอบความถูกต้องของวีซ่านะคะนี่นั่นได้แล้วไหนดูก่อนว่า10 ปีทุกคนเขาก็คือรูปมาด้วยรูปเจ้ากรรมในเวรของเราค่ะแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าเราได้วีซ่ามาอย่างไงนะคะเรื่องสายมู เพราะว่าไม่ใช่เรื่องไร้สาระสิเป็นเรื่องที่แล้วแต่ความเชื่ออะไรอย่างนี้แล้ววิจารณญาณเนาะแล้วเอาสาระที่แบบว่าสิ่งที่จะต้องทำเนี่ยไว้ทีหลังโอเคอันนี้เขาบอกก่อนเลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณนะคะแล้วก็แค่จะบอกว่าถ้าทำอะไรแล้วสบายใจทำแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปขอตามที่แพทขอแล้วไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราไปพานโกรธสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเราไปอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ไม่เห็นด้วยนะคะโอเคคืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าวีซ่าอเมริกาค่อนข้างจะเป็นวีซ่าเกมวัดดวงระดับหนึ่งเนาะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าดุลโอ้ยทำไมฉันนึกไม่ออกดุลพินิจของท่านกงสุลแต่ละคนนะคะว่าเขาจะ approve คนไหนให้คนไหนผ่านหรืออะไรยังไงเนี่ยก็เลยทำให้ข้าพเจ้าก็ค่อนข้างมีความกังวลแล้วก็เครียดมากๆก็เลยไม่รู้แหละโกมูเตลูไว้ก่อนมูอะไรมั่งใช่ไหมก็มีศาลเจ้าแม่ทับทิมที่ระยองเพราะว่าแพทอยู่ระยองไงก็เลยหาสถานที่ที่แบบว่าใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยไปไหว้แล้วก็แค่พูดว่าถ้าได้จะมาไหว้อีกรอบนึงนะแล้วก็ที่อีกที่หนึ่งก็คือวัดแขกนะคะวัดพระแม่พระอุมาเทวีเพราะว่าแพทเคยดูหมอครั้งหนึ่งแล้วเขาบอกว่าคนเกิดวันเสาร์ให้ไปไหว้พระแม่อุมาเทวีนะคืออยากไหว้อะไรอยากได้อะไรคือให้ขอท่านไปเลยแค่พูดว่าถ้าเกิดว่าสำเร็จจะมาไหว้อีกรอบหนึ่งตอนนั้นแพทไหว้ก่อนแพทไปไต้หวันด้วยซ้ำเพราะว่าตอนนั้นเหมือนกลับไปไหว้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราก็มีการแบบขอท่านไหว้ท่านอะไรเป็นประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ขอว่าแบบขอให้ได้ไปเที่ยวอเมริกานะคือแพทพูดกว้างๆมากคือก็มีแผนไว้แหละว่าจะไปเที่ยวอเมริกาจะขอวีซ่าอเมริกาอย่างเงี้ยก็ขอไว้แล้วก็เลยพอวันที่ได้วีซ่าปุ๊บก็คือนั่งรถไปที่วัดพระแม่อุมาเทวีเลยนะคะวัดแขกศรีลมนั่นเองค่ะแล้วก็ได้ทำการทำพิธีไหว้อะไรต่างๆไปนะคะส่วนอันนี้ก็คือแค่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะมีอีกไหมมีอีกเสื้อประจำสีมงคลประจำวันนี่ก็ไปดูแต่นี่ก็ไปดูของปี2023ใช่ไหมปีนี้แล้วคือวันนั้นไปสัมภาษณ์วันอังคารก็ที่จริงแพทก็มันก็ไม่ได้มีแบบเฉพาะเจาะจงว่ามันโชคลาภหรือนู่นนี่นั่นคือแพทก็ไม่รู้แต่คือตอนนั้นคือเกรงไว้ว่าจะใส่เสื้อสีดำตัวนี้ก็เลยไปดูสีดำมันก็มีความหมายที่ดีเหมือนกันนะก็เลยโอเคงั้นใส่ตัวนี้แล้วเหมือนไปดูว่าสีกาลากินีมันคืออะไรมันก็เป็นสีขาวกับสีครีมก็เลยเลี่ยงสีนั้นไปแค่นั้นเองไม่รู้เท่าไหร่เลยเนาะค่ะต่อไปก็เป็นสาระสำคัญนะคะของวอล์กนี้นะคะว่าเราเตรียมเอกสารอะไรมั่งและขอสัมภาษณ์อะไรมั่งนะคะก็มาเริ่มกันเลยนะคะเนื่องจากแพทเรียนอยู่ปริญญาโทที่ไต้หวันนะคะแพทก็จะไม่ว่างที่จะคือเวลาที่จะ
กรอกข้อมูลอะไรต่างๆหรือว่าแบบอะไรเงี้ยคือแพทไม่ว่างเลยแพทก็เลยใช้เงินแก้ปัญหาด้วยกันจ้างเอเจนซี่เพราะว่าครั้งเนี้ยแพทไม่ได้ขอคนเดียวแพทขอกับแม่แล้วก็น้องชายด้วยคือขอด้วยกัน3คนนะคะก็เลยเราก็เลยเลือกเอเจนซี่แล้วทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราก็สุ่มอ่ะเราก็เลยเลือกเอเจนซี่ที่อยู่พัทยาที่มีสาขาที่พัทยาด้วยซึ่งไม่แนะนำนะคะ เอาเป็นว่าเอเจนต์นี้แพทไม่แนะนำแล้วกันแต่แพทไม่บอกแล้วกันว่าเป็นเอเจนต์ไหนแต่แพทรู้สึกเขาทำงานได้ลวกมากๆ no แบบตอนขายคือขายแบบฮาร์ดเซลมากไม่ได้ฮาร์ดเซลคือขายตอนขายเขาพูดดีมากแบบเนี่ยราคานู่นนี่นั่นอันนั้นเราเข้าใจอยู่แล้วแหละมันเป็นธรรมชาติใช่ไหมแต่ว่าการที่เขารับเงินเราไปอ่ะเขารับเงินไปค่อนข้างสูงคือเราซื้อแพ็กเกจพรีเมียม2 คนให้กับแม่กับน้องแต่ตัวแพทเป็นแพ็กเกจที่กรอกฟอร์มให้แล้วก็กดคิวให้อย่างเดียวแล้วทีนี้คือเขารับเงินไปราคาค่อนข้างพรีเมียมคือแพทเอสเปกกับบริการตรงนั้นว่ามันต้องออกมาดีกว่านี้คือ1คือเขาอ่ะไม่ค่อยใส่ใจแล้วก็ชอบทำตัวเฟียสอ่ะแพทรู้สึกได้เพราะว่าวันที่เขานัดบีฟนัดเราไปแบบบีฟว่าแบบหาอะไรนู่นนี่นั่นหรือมีทริคการตอบอะไรเงี้ยคือเหตุการณ์มันคือเขาถามว่าเราว่างตอนไหนเราก็บอกสะดวกตอนบ่ายโมงนะคะอะไรเงี้ยเขาบอกโอเคค่ะได้ค่ะแต่พอเขาพิมพ์ไลน์มานัดมาเขาพิมพ์บ่าย2เราก็เลยไปตามเวลาบ่าย2แต่คือเราอะไปก่อนเวลานะออฟฟิศวีซ่าเขาอะเราก็ไปก่อนเวลาเราไปตอนบ่ายโมง10กว่าอะไรเงี้ยเขาก็โทรมาบอกว่าอยู่ที่ไหนแล้วคะพอดีมีเหมือนมาเร่งเราอะเนาะแต่คือเราก็บอกอ้าวนัดบ่าย2ไม่ใช่หรอคะเขาวันนี้ไม่มีบ่าย2นะคะมีรอบบ่ายโมงก็คุณแพทบอกบ่ายโมงไม่ใช่หรอคะนี่ก็อึ้งนิดนึงน้ำเสียงเขาอาจจะไม่ได้อย่างนี้หรอกแต่แบบประมาณนี้แหละแล้วเขาก็แล้วแพทก็แต่ไม่เป็นไรค่ะตอนเนี้ยอยู่หน้าออฟฟิศแล้วคือแพทไปก่อนเวลาไงแล้วพอไปถึงแพทก็เลยโชว์ไลน์ว่าแบบคุณนัดบ่าย2นะแล้วเขาก็สงสัยพิมพ์ผิดค่ะแต่ไม่มีคำว่าขอโทษเลยทุกคน no. อันนี้คือ1เรื่องแหละแล้วตอนที่ไปนัดบีฟเขาก็ใครจะเข้าไปคะ2 คนเพราะว่าซื้อแพ็กเกจ2 ท่านที่เป็นพรีเมียมแต่คืออันเนี้ยคือก็เข้าใจแหละแต่คือตอนที่เขาขายเขาพูดว่างั้นเป็นพรีเมียม2 คนแล้วของคุณแพทเป็นแค่เกาะฟอร์มแล้วทีนี้แต่ว่าคุณแพทสามารถไปนั่งฟังบีฟได้นะคะแต่พอเอาเข้าจริงเขาให้เข้าแค่2 คนอันเนี้ยเรื่องที่2แหละคือขอบ่นก่อนนะก่อนที่จะแบบรายละเอียดแล้วก็แน่นอนว่าเอเจนต์เขาก็จะทำฟอร์มให้ใช่ไหมว่าแบบจองตั๋วเครื่องบินนู่นนี่นั่นลวกมากทำได้ส้นตีนมากคือแบบอุ้ยมันก็ไม่ถึงขนาดส้นตีนแต่คือมันแบบมันลวกแล้วคือจะให้ดูแผนเขาคือแบบ1คือเครื่องปริ้น4คือจางมากๆแม่อันเนี้ยไม่มายแพทไม่ได้มายตรงนั้นแต่คือการทำแผนอะมันไม่นี่เลยมันสักแต่ว่าจะทำอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราจ่ายคุณแพงฉันทำได้ดีกว่านี้แน่นอนแล้วคือแบบถ้าคุณบิลลิ่งที่จะให้เราแบบจะช่วยเรามากกว่านี้จริงๆอะมันทำได้มากกว่านี้เว้ยแล้วก็ตัวแพงของเขาอะเนี่ยทุกคนคือแบบก๊อปมาแบบไอ้สีฟ้ายังไม่เอาออกเลยแล้วสถานที่ที่เขาใส่อ่ะเป็นสถานที่ที่แบบมันไม่ค่อย make sense ว่าจะไปอ่ะอย่างเช่นมิวเซียมก็คือใส่มาหลายมิวเซียมเลยมันล่าสุดเมมเต็มโอเคหลังจากนั้นนะคะนอกจากเรื่องแพนแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าเขาทำลวกมากๆแล้วก็รายละเอียดยิบย่อยเยอะแล้วเขาดูเป็นคนแบบทำตัวเฟียสอะคนที่ดูแลเราแล้วก็ตอนที่ไปบีฟสัมภาษณ์อะถ้าเป็นที่อื่นไพก็ไม่รู้นะไพก็ไม่เคยแบบใช้เอเจนต์แบบบีฟเรื่องการแบบใช้ขอวีซ่าอเมริกาอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบเขาก็ช่วยระดับหนึ่งแต่เขาเหมือนไม่ได้มีทริคให้เรามากว่าแบบควรตอบยังไงหรือแบบควรอธิบายอย่างนี้เขาแค่บอกว่าตอบไปเป็นตัวเองเลยตอบสิ่งที่แบบมันคือความจริงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าข้อดีถามว่ามีไหมข้อดีเท่าที่แพทเห็นก็คือข้อดีคืออยู่พัทยาใกล้คือแพทไม่ต้องเดินทางไปบีฟไกลข้อที่สองคือเขาสามารถกดคิววันที่แพทอยากได้แต่มันก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นแพทอยากได้เร็วกว่านี้แต่คือเขาก็ยังสามารถอยู่ในเวลาที่เราแบบกลับมาไทยได้อย่างเงี้ยและนี่คือแผนที่เขาทำให้เรานะคะคือตอนแรกเขาจะส่งนู่นนี่นั่นให้ตรวจด้วยคือดีอยู่แล้วที่อันนั้นคือข้อดีที่เขากรอกเสร็จแล้วเขาส่งมาให้เรารีเช็คอีกทีหนึ่งก่อนจะปิดฟอร์มแล้วคือตอนนั้นคือแพทก็ได้อ่านว่าแพทบอกเขาไปแล้วนะบอกแต่รอบแรกแล้วว่าแบบเนี่ยจะไปซานฟรานซิสโก15 วันแต่ว่าจะไปซานฟรานลอสแองเจลิสแล้วก็ลาสเวกัส3 ที่แต่พอแพลนเที่ยวมาเป็นซานฟรานหมดเลยค่ะ15 วันที่เขาทำแพลนมาให้บอกกลับไปว่าคือจะไปดิสนีย์ค่ะจะไป LA กับลาสเวกัสค่ะแล้วเขาก็บอกว่างั้นส่งสถานที่ที่ LA และลาสเวกัสมาให้เราก็แบบคือคุณเป็นคนทำแพลนคุณน่าจะแบบช่วยเรามากกว่านี้แต่ว่าไม่มีปัญหาตรงนั้นคือเราจะไปจริงๆอยู่แล้วใช่ไหมเราก็รู้ว่าเราจะไปไหนเราก็ส่งไปให้เขาหลังจากนั้นเขาก็ไปแก้แต่ตอนไปแก้เขาไม่ได้ส่งมาให้เรารีเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะอันนั้นคือแพทก็ไม่รู้ว่าเขาใส่เพิ่มให้หรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะคะคืออาจจะยาวหน่อยนะคะแต่คือก็เป็นอุทาหรณ์ด้วยแล้วก็เป็นอะไรต่างๆเหมือนแบบเป็นแบบให้คนได้แบบนึกดูว่าแบบจะเลือกเอเจนต์ยังไงหรือว่าจะกรอกเองยังไงเนี่ยต่อไปนะคะเอกสารในการขอวีซ่านะคะเนื่องจากเราขั้นตอนในการขอนะก็อันนี้ก็เหมือนเข้าไปในเว็บแล้วก็กรอกนู่นนี่นั่นเนาะอันนี้แพทขอข้ามเพราะว่าใช้เอเจนต์นะคะก็อันต่อไปนะคะเอกสารที่เขาให้เราเตรียมก็ที่จริงแล้วเนี่ยวีซ่าอเมริกาเนี่ยเขาจะแค่ต้องการแค่ไอตัวใบนี้เฉยๆนะคะใบที่ปิด DS 106แล้วก็พาสปอร์ตของเราแล้วก็รูปขนาด2x2 นิ้วนะคะอันนี้คือสำคัญที่สุดที่แบบว่ามึงต้องเอาไปนะคะแล้วก็ส่วนเอกสารเพิ่มเติมที่ถ้าเกิดว่าเขาขอเราก็ยื่นให้นะคะก็จะมีพวกถ้าเบสิกเลยก็สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านการประวัติการทำงานอะไรอย่างเงี้ยประวัติการทำงานเปิดธุรกิจคุณก็อาจจะต้องเอาหลักฐานการเปิดธุรกิจมาแล้วก็ถ้าคุณเรียนอยู่ก็ใบรับรองนะคะใบรับรองการศึกษาอะไรเงี้ยเอาเป็นของแพทดีกว่าเนาะแพทจะได้พูดง่ายก็คือสิ่งที่แพทเตรียมไปมีสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็บัตรประชาชนใบเกิดและก็อันนี้นะคะเป็นใบรับรองการเรียนนะคะก็คือเหมือนแบบรับรองว่าเรายังเรียนอยู่ที่ไต้หวันอะไรต่างๆ statement แล้วก็ใบ certificate ใบรับรองการเงินนะคะนั่นก็คือขอให้มันค่อนข้างจะปัจจุบันที่สุดแล้วก็รูปถ่ายที่เราไปเที่ยวอันนี้ก็คือเอาไปด้วยนะคะว่าแบบเราไปเที่ยวไหนมั่งอะไรอย่างนี้แล้วก็นะคะของแพทก็มีอันนี้เอเจนต์ทำให้ประมาณนี้แล้วก็ส่งรูปไปนะคะก็มีประเทศต่างๆนู่นนี่นั่นแล้วก็อันนี้ที่เอเจนต์บอกมาเนาะก็จะมีพวกสำเนาของพาสปอร์ตทุกเล่มที่เรามีแล้วก็หน้าสแตมป์นะคะทุกเล่มแต่ที่จริงก็คือเอาพาสปอร์ตตัวจริงไปด้วยต้องเอาไปนะคะเผื่อเขาจะขอดูว่าแบบเราไปเที่ยวเยอะแยะอะไรที่ไหนอะไรอย่างนี้แล้วก็มีสิ่งที่แพทเพิ่มเติมก็จะเป็นของคาเลนเดอร์ของมหาลัยของแพทนะคะที่แพทก็ไฮไลท์ไปว่าฉันปิดเทอมตอนนี้นะเดี๋ยวฉันจะไปเที่ยวช่วงนี้ช่วงนั้นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ของแพทก็มีบัตรนักเรียนที่แพทเอาไปนะคะแล้วก็บัตรเขาเรียกไง
เป็นวีซ่าของไต้หวันที่บัตร ARC อะค่ะเป็นเหมือนนั่นแหละแล้วก็มีใบจบนะคะจาก ABAC แล้วก็ตอนมปลายนะคะที่แพทเตรียมไปเพื่อแต่ที่จริงแล้วเอาจริงเขาไม่ค่อยขอดูอะไรหรอกแต่ถ้า in case ถ้าเขาขอดูจริงแล้วเราไม่มีอ่ะมันก็จะยุ่งก็เลยเตรียมไปปึกนี้นะคะรวมกับท่องเที่ยวแล้วก็พวกใบเกี่ยวกับเอกสารวีซ่าอะไรต่างๆอ่ะคือของอเมริกาเขาก็จะเป็นเราต้องไปสัมภาษณ์เนาะแต่คือเขาจะมีข้อมูลของเราอยู่แล้วอะในที่เรากรอก DS 160ไปนะคะก็นั่นแหละเขาเอาจริงๆแล้วเขาก็มีข้อมูลอะไรตรงนั้นแล้วนอกจากเขาจะมีอะไรที่เขาอยากถามเราอยากเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเราก็สามารถยื่นให้เขาดูได้เป็นหลักฐานของเรานะคะต่อมาวันสัมภาษณ์คือแพทก็ได้รอบ10 โมงนะคะตอนนั้นก็ไปถึงก็คือห้ามนำกระเป๋าใบใหญ่เข้าแล้วก็โทรศัพท์ต้องฝากนะคะพวก Handy Drive Power Bank อะไรต่างๆก็คือห้ามนำเข้านะคะตอนนั้นก็คือแพทก็สะพายกระเป๋าใบเล็กไปแล้วก็เอาเอกสารไปแล้วก็มือถือก็ฝากกับที่เคาน์เตอร์นะคะแล้วพอหลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่นู่นนี่นั่นคือเราก็ไปตามทางของเราค่ะมันก็ไม่ยากเนาะแค่เราโชว์ใบนัดให้กับอันนี้แล้วก็ไปตามนั้นเลยหลังจากนั้นก็จะมีการตรวจเอกสารสแกนเอกสารคร่าวๆก่อนรอบแรกนะคะก็คือแบบดูว่าแบบคนไทยเป็นคนสแกนนะคะว่าแบบมีเอกสารตัววีซ่าที่ปิดฟอร์มวีซ่าค่ะแล้วก็รูปถ่าย2x2 นิ้วและก็พาสปอร์ตนะคะที่ไม่หมดอายุเนาะ นั่นแหละแล้วก็หลังจากนั้นก็สแกนนิ้วนู่นนี่นั่นสแกนอะไรก็ทำตามเขาตรงนี้ก็ข้ามไปนะคะก็หลังจากนั้นเราก็มาต่อแถวเนาะอันนี้คนอื่นอาจจะเคยฟังแล้วแต่คือขอเล่าแล้วกันก็ต่อแถวตอนนั้นน่ะตื่นเต้นมากๆเพราะว่าแบบคือรู้ว่าวีซ่าที่นี่ก็เกณฑ์วัดดวงระดับหนึ่งเลยคือแบบต่อให้บางทีมีเงินเยอะมากเขาก็ไม่ผ่านก็ได้มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านกงสุลแล้วแบบตอนนั้นคือที่เดินต่อแถวเนี่ยเราก็จะเห็นหมดเลยว่าแบบหน้าต่างมีใครมั่งวันนั้นมี4 ท่านนะคะหลังจากนั้นก็คือต่อแถวแล้วคือช่องไหนว่างเราไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะเราก็ต้องเข้าไปมันจะเป็นกระจกเหมือนคล้ายๆเหมือนแบบเป็นแค่เคาน์เตอร์เฉยๆไม่ได้เป็นห้องสัมภาษณ์อะไรนะคะหลายคนน่าจะรู้แล้วเนาะก็พอถึงคิวตอนนั้นแพทพยายามแบบคือไม่โฟกัสกับใครเลยคือที่จริงแล้วถ้าเรามองเราจะเห็นหมดเลยว่าคนนี้ผ่านคนนี้ไม่ผ่านแล้วบางทีถ้าแบบตั้งใจฟังจริงจะรู้เลยว่าเขาถามอะไรมั่งแต่คือตอนนั้นแพทคือโฟกัสกับตัวเองอย่างเดียวว่าแบบคือพยายามไม่มองอะไรเลยแต่ก็มันก็ต้องมีจังหวะที่เราเห็นนะเราไม่ได้แบบเดินหลับตาแบบโอ๊ยจะไม่มองอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพยายามไม่สนใจไม่โฟกัสอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีเห็นแหละว่าถ้าเขาคืนพาสปอร์ตเราแปลว่าไม่ผ่านถ้าเขาเก็บพาสปอร์ตเราไปเนี่ยคือเราผ่านใช่ไหมเราก็เห็นแล้วว่ามันก็มีคนผ่านแล้วก็คนไม่ผ่านคือก็ไม่อยากดูให้ใจเสียแต่ก็คือได้เห็นว่าแบบมีคนผ่านหรือไม่ผ่านเราก็ตื่นเต้นแล้วเราก็ได้ยินคำถามจากที่เขาถามคนอื่นด้วยบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะเราไม่ได้โฟกัสเยอะอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงตัวเองนะคะพอถึงคิวตัวเองปุ๊บก็คือด้วยความที่เราสัมภาษณ์เป็นครอบครัวนะเป็น3 คนเราก็เข้าไปในช่องนี้เลยแล้วก็hello how are you อย่างเงี้ยก็ greeting ธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วท่านกงสุลก็ how are you นั่นก็ทักทายกันไป1 กลุ่มแล้วก็ท่านใจดีมากเป็นยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นแบบเป็นลุงวัยแบบเป็นคุณลุงนะคะแล้วก็รูปร่างชับบี้น่ารักนะคะแล้วก็ใจดีมากๆคือหลังจากนั้นแพทรู้เลยว่าจากที่แบบแม่กับน้องอาจจะเครียดเป็นพิเศษจะเครียดกว่าแพทใช่ไหมแพทอาจจะเครียดแค่วันก่อนสัมภาษณ์เท่านั้นคือหลังจากนั้นเหมือน2 คนนั้นเขาเริ่มผ่อนคลายเพราะว่ากงสุล
ท่านกงแบบว่าใจดีมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถามเรานะคะเขาก็ถามว่าจะไปสหรัฐใช่ไหมตอนนั้นน่ะคือมันฟังไม่ได้ยินจริงคือทั้งนี่ทั้งน้องก็เลยบอกไม่เคยค่ะไม่เคยไป แต่เขาถามว่าจะไปสหรัฐใช่ไหมเขาก็เลยย้ำคำถามแล้วอ๋อใช่ค่ะจะไปอ่าอเมริกาค่ะอะไรเงี้ยก็พูดภาษาไทยเลยคือด้วยความที่เขาพูดภาษาไทยมาเราก็เลยพูดภาษาไทยกลับเนาะเขาก็ถามว่าไปแคลิฟอร์เนียหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่าเป็นนักเรียนใช่ไหมใช่เราก็ตอบใช่อะไรเงี้ยเรียนที่ไต้หวันใช่ไหมเขาก็ถามอย่างเงี้ยแล้วก็ใช่ค่ะเรียนที่ไต้หวันเขาก็ถามว่าไปเที่ยวไหนมามั่งหลังจากนั้นเขาก็เปิดพาสปอร์ตเราดูแล้วพอดีว่าเขาก็เปิดโอ้มีวีซ่า UK โอ้ UK ไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยโอ้เขาก็เที่ยวเยอะอะไรอย่างงี้แล้วก็เขาก็ถามว่าใครเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในครั้งนี้แล้วแม่ก็ยกมือ ก็เลยเขาก็เลยแบบพูดแบบชวนคุยเป็นกันเองมากเลยเขาก็แบบว่าโอ้ your mom have big pocket อะไรอย่างเงี้ยเราก็ relax enjoy ก็ชวนคุยมากกว่าแล้วเขาก็ถามว่าไปประเทศอยู่ไปประเทศไปเที่ยวจอร์เจียกันมาหรออะไรเงี้ยก็บอกใช่ก็แม่กับน้องก็ไปจอร์เจียก็เพิ่งกลับมาเร็วๆเนี้ยค่ะแต่แพทไม่ได้ไปนะก็ตอบเขาไปแต่ที่จริงอ่ะอันเนี้ยเหมือนจอร์เจียแพทไม่รู้ว่าเขาดูจากพาสปอร์ตเราหรือว่าเขาดูจากในระบบก็ไม่รู้แต่คือตอนที่กรอกใน DS 160เนี่ยไม่ได้ลงจอร์เจียไปเพราะว่าเพิ่งกลับมาสดๆร้อนๆไงตอนที่นั้นมันปิดฟอร์มไปแล้วก็นั่นแหละค่ะก็ตอบตามความจริงทุกอย่างหลังจากนั้นก็เขาก็ถามประมาณนี้นะคะก็ถามจะถามอะไรอีกไหมหรอไม่ถามแค่นี้หลังจากนั้นเขาก็พูดว่าผ่านแล้วก็พูดว่ารอพาสปอร์ตอาทิตย์หน้านะแล้วก็แบบ thank you แบบยกมือไหว้ว่าขอบคุณค่ะบ๊ายบายอย่างเงี้ยเราก็แบบมันผ่านแล้วแบบทุกคนเราก็แบบโหคือแบบผ่านแล้วอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นประสบการณ์การยื่นวีซ่า US ของแพทนะคะซึ่งตื่นเต้นเร้าใจมากฝากถึงคนที่อยากจะมายื่นวีซ่าท่องเที่ยวนะคะหรือวีซ่าอะไรก็ตาม US ก็อยากให้ตอบตามความจริงอ่ะแล้วก็ตอบพอเราตอบความจริงอ่ะมันจะมีความแบบซินเซียอะไรเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับดุลพินิจที่แพทพูดไปตลอดคือดุลยพินิจของท่านกงสุลที่ US นะคะแต่คืออยากให้ตอบความเป็นจริงเพราะว่าเขาเรคคอร์ดไว้หมดเลยนะทุกคนเขาจะพิมพ์คอมอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไปตอบไปโป๊ะแตกรอบนึงแล้วครั้งที่เราจะมาขอครั้งที่2เนี่ยข้อมูลมันก็จะอยู่ในนี้อยู่แล้วใช่ปะก็อันนี้ก็ถ้าถามแพทว่าทำไมถึงแพทผ่านนะคะส่วนหนึ่งแพทว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเที่ยวเยอะใช่เที่ยวเยอะแล้วก็มีวีซ่า UK แล้วก็สถานะยังเป็นนักเรียนอยู่ก็มันก็ทำให้ค่อนข้างคอนเฟิร์มว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลับมาเรียนที่ไต้หวันนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนที่เราไปเที่ยวเราขอด้วยกัน3 คนแล้วคือส่วนใหญ่ทริปที่ไปเราจะไปด้วยกันตลอดไงเราจะไปแบบคือไปด้วยกันตลอดคือทุกทริปอะไรเงี้ยคือเขาสามารถโน้ติสได้ว่าเขาไปกับแฟมิลี่จริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าทริปต่างๆคือเราไปด้วยกันตลอดไงเราไม่ได้แบบว่าไม่มันก็มีบ้างที่ไปกับเพื่อนหรือไปกับใครอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออันนี้มันค่อนข้างจะโน้ติสได้ว่าเราไปกันครอบครัวแล้วเราก็กลับเราต้องกลับมา ที่ประเทศไทยอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะโอเคค่ะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะก็อย่าลืมเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็แน่นอนนะวอล์กอเมริกาเนี่ยเจอกันแน่นอนบ๊ายบาย